นำภาพบรรยากาศการแข่งขันระยาวประจำปี 2568 ซึ่งเป็นภาพหลายสนามครับมาตัดต่อร่วมเป็นคลิปวิดีโอให้ FC ระยาวได้ชมกันครับมีสนามใดแน่จำได้บ่เบิ่งกันครับ